ส่วนเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่ครับวันนี้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยโชติได้มีการเปิดเผยว่าเติมน้ำมันให้เต็มถังสุดสัปดาห์นี้มอเตอร์เวย์ M81 เปิดวิ่งฟรี4 วันบอกให้เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะทำไมไม่บอกว่าชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้าให้เต็มข้างบนคงไม่มีปั๊มมั้งเพราะว่าอะไรครับอันนี้เริ่มวันที่26คือพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่าย3 โมงนะฟรี3 วันนะถึงวันอาทิตย์ที่28มอเตอร์เวย์ช่วงนครปฐมช่วงสายบางใหญ่กาญจนบุรีช่วงนครปฐมตะวันตกถึงกาญจนบุรี51 กิโลเมตรวิ่งฟรี4 วันนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะไปทางโน้นเนี่ยก็สามารถไปใช้ได้ฟรีเดี๋ยวนี้กรุงเทพเบิกการจวดเดียวถึง แล้วก็วันนี้มีรายละเอียดอีกเรื่องหนึ่งกระทรวงคมนาคมวันนี้ฮะได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารการพัฒนาโครงการความร่วมมือรถไฟไทยจีนเตรียมพร้อมจะไปคุยกับฝั่งจีนในวันที่ 7-8 พฤษภาคมไงวันนี้เตรียมทำกันบ้านกันก่อนนะรัฐมนตรีคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเป็นรองประธานนะก็เตรียมการเจรจากับฝั่งจีนเพื่อขับเคลื่อนงานต่อฮะสำคัญก็คือการเชื่อมต่อไปสู่สปป.ลาวการพัฒนาสถานีรถไฟนาทาของหนองคายให้เป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศนี่ครับไปลาวไปจีนต่อฮะแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับจีนเนี่ยวันที่7-8ที่กรุงปักกิ่งนะแล้วก็พูดถึงรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะฮะในแฟนเพจ Design Concept Architect นะอันนี้คือสถานีสระบุรีฮะนี่เป็นภาพมุมสูงเมื่อสักครู่เลยนะอันนี้เป็นแบบจำลองนะแล้วดูภาพแบบแปลนนะส่วนภาพกว้างภาพแรกฮะนี่ที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะฮะดูถัดไปฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะนี่ครับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยฮะคือหลายจุดเนี่ยก็มีโครงการมีความคืบหน้านะแต่ว่าสำหรับประเด็นเรื่องสถานีอยุธยาฮะนะตอนนี้ยังไม่มีการเรียกนะบริษัทที่ชนะประมูลเนี่ยมาเซ็นนะสรุปยังไม่เซ็นสัญญาอีกแล้วเนี่ยเพราะว่าต้องรอผ่าน HIA ก่อนนะสถานีอยุธยาฮะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจบอกว่าเอกชนยืนราคาเดิม 1325 ล้านบริษัทบุญชัยพาณิชย์ซึ่งสัญญาเนี้ยมันรวมสถานีอยุธยาด้วยนะต้องส่ง HIA ให้ทางยูเนสโกนะแล้วก็สอบถามว่าไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วก็จะเซ็นฮะตอนนี้ยังไม่เซ็นนะอันนี้รถไฟความเร็วสูงไทยจีนอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับส่วนวันนี้เรื่องการเมืองฮะวันนี้รัฐมนตรีใหม่ก็เข้าตรวจโควิดนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับวันนี้ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้าปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมีรัฐมนตรีใหม่ทยอยเข้าไปเดินทางเข้าไปตรวจโควิดนะไม่ว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคมนาคมรองนายกสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณพิชิตชื่นบานด้วยไปด้วยใช่ไหมคะรัฐมนตรีสายล่อฟ้าที่จอดรถทัวร์คุณจักรพงษ์แสงมณีนี่ก็จำสำนักนายกอีกคนหนึ่งนะครับคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังนี่หลังการตรวจนายพิชัยเนี่ยก็ไปที่ตึกบัญชาการ1ซึ่งเป็นห้องทำงานรองนายกแล้วก็กลับลงมานักข่าวพยายามจะถามคุณพิชัยก็ไม่ได้ตอบประเด็นคำถามอะไรนี่ในรายละเอียดนะฮะวันนี้ก็ตรวจโควิดพรุ่งนี้ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วถ้าผ่านเรียบร้อยหมดก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่นี่อันนี้คุณพิชัยชุนหวชิระนะครับส่วนเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้วไม่ได้หมายความว่าไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เพราะว่ามีคนไปยื่นร้องอย่างกรณีคุณพิชิตชื่นบานครับที่เรียกว่าเป็นสายล่อฟ้าเพราะว่ามีการร้องทั้งกกต.ร้องทั้งปปช.ร้องทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินวันนี้นักข่าวถามปปช.ครับคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ถามว่ากรณีที่คุณวัชระเพชรทองเนี่ยไปร้องปปช.ให้ไต่สวนนายเศรษฐาทวีสินนายกว่าการที่ไปแต่งตั้งเอานายพิชิตเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเข้าข่ายตรวจสอบได้ตามกฎหมายหรือไม่แล้วกระบวนการเป็นยังไงไปฟังจากเลขาธิการปปช.ก็มีคำร้องเข้ามาแล้วนะครับก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับเขาก็
กล่าวหาเกี่ยวกับท่านนายกนะที่มีการแต่งตั้งนะถ้าดูคำร้องไม่ผิดเนี่ยเราก็จะไปดูเกี่ยวเรื่องคุณสมบัติอะไรต่างๆถ้าคุณสมบัติโอเคนะเป็นไปตามข้อกฎหมายนะครับมันก็ไม่มีประเด็นอะไรแต่ถ้าคุณสมบัติไม่ถูกต้องไม่ชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปตามคำกล่าวหาอันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจริงยังชี้ชัดไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับมันมีคำร้องเข้ามาคือคนร้องเนี่ยร้องได้ตลอดนะครับนะฮะส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นไงก็ต้องขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะครับคือเรื่องการแต่งตั้งนั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็มีกรอบระยะเวลาการดำเนินการอยู่นะครับก็ต้องไปดูเรื่องการแต่งตั้งมีคุณสมบัติไหมมีเจตนาแต่งตั้งที่ไม่ชอบไม่ถูกต้องไหมนะครับได้มีการตรวจสอบประวัติตรวจสอบอะไรครบถ้วนหรือยังนะครับมีการรับรองจากหน่วยงานอะไรไหมอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับก็นักข่าวก็ถามอีกกรณีหนึ่งด้วยนะครับการตรวจสอบจริยธรรมของสสก้าวไกลกรณีเข้าชื่อกันขอแก้กฎหมาย112ค่ะแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกระบวนการนิติบัญญัติเพราะว่าซ่อนเร้นเจตนาล้มล้างกรณีนั้นเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเพราะมีสสร้องเข้ามาเยอะจะไปหมอเข่งไม่ได้อันนี้คุณนิวัฒน์ชัยกล่าวนะฮะส่วนกรณีของคุณพิชิตชื่นบานอันเนี้ยที่เป็นประเด็นเพราะว่าอะไรเมื่อสักครู่นี้คุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าก็ต้องตรวจสอบว่าเจตนาในการแต่งตั้งเนี่ยเป็นยังไงมีการตรวจสอบหน่วยงานไหนบ้างหรือไม่เพราะอะไรถึงพูดแบบนั้นเพราะว่านายกเศรษฐาทวีสินในวันก่อนบอกว่าก็มั่นใจนะว่าสามารถแต่งตั้งได้เพราะว่ากฤษฎีกาเนี่ยถามกฤษฎีกาไปแล้วกฤษฎีกาบอกไม่มีปัญหาที่นายกตอบวันก่อนนะทีนี้วันนี้ครับปรากฏว่ามีการเผยแพร่เอกสารสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีฮะเอกสารนี้ครับลงวันที่1 กันยา 66นะขอหารือเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นหนังสือเรียนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพราะเป็นหนังสือตอบกลับนะคือมีการถามมากฤษฎีกาก็ตอบไปฮะนะนี่แล้วประเด็นที่ถามมาเนี่ยมันคือประเด็นของคุณพิชิตอ่ะคืออ่านแล้วรู้อ่ะนะว่าเคยได้รับโทษจำคุกพ้นโทษมายังไม่ถึง10 ปีถึงวันเลือกตั้งอย่างนี้นะคือเจาะจงถามไปเป็นบางประเด็นนะมี2 หน้านะอีกหน้าหนึ่งหน้าหลังนะนี่หน้าหลังแต่สุดท้ายเนี่ยบอกว่าคำตอบก็คือว่ากรณีเหล่านี้นะเป็นกรณีซึ่งสามารถเป็นรัฐมนตรีได้พูดง่ายๆถ้าหากว่าโทษจำคุกนั้นเกิน10 ปีไปแล้วเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะประเด็นนี้แหละที่นายกเศรษฐาเนี่ยไปตอบคำถามนักข่าววันก่อนตอบว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังนายกตอบก่อนแล้วเดี๋ยวมาขีดเส้นใต้ว่าพอไปดูเอกสารที่หลุดออกมาแล้วนี่นะมันเป็นยังไงกับคำตอบของนายกนะฮะ ยังไม่ได้ทราบเรื่องครับแต่ว่าเข้าใจว่าเรื่องของที่เป็นข่าวอยู่ก็ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อก็มีการตรวจสอบกันในกฤษฎีกาแล้วนะครับก็ได้ถามกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วครับก็มั่นใจครับยังไม่ได้ทราบเลยได้ถามกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วมาจากนี่พูดเมื่อวานแล้ววันนี้ปรากฏว่ามีเอกสารหลุดออกมาเมื่อวันที่30 เมษายนนะเมื่อวันก่อนโน้นนะก่อนวันแรงงานแล้วหลังจากนั้นวันนี้มีเอกสารหลุดออกมาเมื่อสักครู่นี้แล้วไปดูว่าคำถามยังไงทีนี้ฮะนะประเด็นที่1เนี่ยเขาตอบมาว่ามาตรา160ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะบัญญัติลักษณะต้องห้ามเอาไว้ในวงเล็บ6ว่ารัฐธรรมนูญต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา98ซึ่งมาตรา98วงเล็บ7กำหนดว่าเคยได้รับโทษจำคุกโดยพ้นโทษมายังไม่ถึง10 ปีนับถึงวันเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะแล้วก็ประเด็นที่2ฮะนะมาตรา160วงเล็บ7นะบัญญัติไว้ชัดเจนว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดียังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงโทษเว้นแต่ในการกระทำผิดนั้นกระทำโดยประมาทหรือความผิดละหูโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทดังนั้นผู้ซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจึงต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกทั้งนี้นะอันนี้คือที่เขาตอบมานะแล้วไปดูหน้า2เมื่อสักครู่นี้ทีนี้ที่เราขึ้นให้ดูกฤษฎีกาเนี่ยบอกด้วยว่าสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้ชี้ขาดนะจะเห็นว่าเนี่ยอยู่ใน
ย่อหน้าสุดท้ายเลยนะฮะข้อหารือเกี่ยวข้องกับการพิจารณาบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยนะจะศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดเป็นที่สุดเป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญการให้ความเห็นกรณีนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการในการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นแล้วในย่อหน้าบนเนี่ยกฤษฎีกาเนี่ยบอกด้วยนะว่าการให้ความเห็นนี้เป็นการตอบข้อหารือตามที่มีผู้แทนสำนักเลขาครม.ชี้แจงต่อกฤษฎีกาคณะพิเศษว่าประสงค์จะขอหารือเฉพาะกรณีมาตรา160วงเล็บ6ประกอบมาตรา98วงเล็บ7และมาตรา160วงเล็บ7เท่านั้นไม่ได้ถามคือถามเจาะจงเลยว่าให้ดูเฉพาะมาตราเหล่านี้ค่ะนะคือเลือกมาแล้วว่าน่าจะรอดพูดง่ายๆนะแต่กฤษฎีกาก็ยังตอบโดยทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าแต่สุดท้ายคนที่จะชี้คือศาลรัฐธรรมนูญนะผู้ชี้ขาดเห็นไหมกฤษฎีกา และทีนี้นายกเศรษฐาไปตอบสั้นๆไงเหมือนกับว่ากฤษฎีกาไฟเขียวแล้วชัวร์แล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยพอดูเอกสารที่หลุดออกมาแล้วเนี่ยมันยังไม่100%นะหนูว่านะ100%นะยังไม่100%นะท่านนายกคะเพราะว่ากฤษฎีกาเนี่ยได้พิจารณาข้อหารือนะที่มีการถามมาแบบล็อกเป้าอ่ะเฉพาะมาตราค่ะเฉพาะมาตราเฉพาะวงเล็บด้วยใช่แล้วถึงกันนั้นกฤษฎีกาก็บอกสุดท้ายศาลต้องเป็นคนชี้นะ นี่เพราะฉะนั้นกรณีของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยตอนนี้ยังเป็นรัฐมนตรีนะฮะแต่ต้องรอว่ากกต.จะว่ายังไงนะส่งสารรัฐธรรมนูญไหมนะก็เป็นไปตามแนวทางกฤษฎีกานะถ้าว่าไปแล้วนะใช่นะกกต.เอาตามกฤษฎีกาสิ เพราะกฤษฎีกาบอกว่าต้องส่งสารรัฐธรรมนูญอ่ะเข้าใจแล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นรัฐมนตรีสายล่อฟ้าค่ะก็ให้กำลังใจคุณพิชิตนะค่ะพรุ่งนี้ถวายสัตย์ปฏิญาณพรุ่งนี้ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็ทำหน้าที่ได้ครับจนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นนะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ